ทวิภาคของคลื่นอนุภาคเวฟ particle duality เป็นสมมติฐานที่กล่าวว่าอนุภาคทุกชนิดมีคุณสมบัติที่เป็นทั้งคลื่นและอนุภาคและในทางกลับกันคลื่นก็จะมีทั้งคุณสมบัติของคลื่นเองและอนุภาคด้วยแนวคิดนี้เป็นศูนย์กลางของกลศาสตร์ควอนตัมซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการที่แนวคิดแบบดั้งเดิมเกี่ยวกับอนุภาคและคลื่นทวิภาวะคลื่นอนุภาคเป็นแนวคิดที่สำคัญมากในฟิสิกส์ควอนตัมและช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของสสารและพลังงานในระดับอะตอมได้ดียิ่งขึ้นแม้ว่าจะเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนแต่ก็เป็นพื้นฐานสำคัญของเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันคุณก็มองเห็นดินสอสีเหลืองบนโต๊ะของคุณตาจากนั้นก็สมองของคุณกำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับดินสอขนาดสีรูปร่างระยะห่างและอีกมากมายว่าแต่กระบวนการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรชาวกรีกโบราณเป็นพวกแรกที่คิดเรื่องแสงและกลไกการมองเห็นด้วยวิธีการที่ค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์นักปรัชญากรีกบางคนรวมถึงพลาโตและพีทาโกรัสคิดว่าแสงกำเนิดจากตาของเราและเกิดเป็นภาพเมื่อตาส่งเครื่องมือสำรวจล่องหนขนาดเล็กออกไปเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุที่อยู่ไกลออกไปเวลาผ่านไปกว่าพันปีกว่านักวิทยาศาสตร์ชาวอาหรับอัลฮาเซนจะพบว่าทฤษฎีเก่าเรื่องแสงของชาวกรีกไม่ถูกต้องในภาพของอัลฮาเซนตาของคุณไม่ได้ส่งเครื่องมือเก็บข้อมูลล่องหนขนาดจิ๋วออกไปแต่แค่เก็บแสงที่ตกกระทบดวงตาเท่านั้นทฤษฎีของอัลฮาเซนอธิบายข้อเท็จจริงที่ชาวกรีกอธิบายได้ลำบากนั่นคือทำไมบางครั้งถึงมืดแนวคิดก็คืออันที่จริงมีวัตถุไม่กี่อย่างที่เปล่งแสงออกมาเองได้วัตถุพิเศษที่เปล่งแสงได้เช่นดวงอาทิตย์หรือหลอดไฟรู้จักกันในนามแหล่งกำเนิดแสงวัตถุส่วนใหญ่ที่เราเห็นเช่นดินสอบนโต๊ะของคุณแค่สะท้อนแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไม่ได้ผลิตแสงเองฉะนั้นเมื่อคุณมองดินสอของคุณแสงที่ตกกระทบตาแท้จริงแล้วมาจากดวงอาทิตย์และเดินทางผ่านอวกาศมานับล้านไมล์ก่อนสะท้อนจากดินสอเข้าตาคุณซึ่งเมื่อคิดดูแล้วถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยทีเดียวแต่สิ่งที่เปล่งออกมาจากดวงอาทิตย์คืออะไรกันแน่และเราเห็นมันได้อย่างไรเป็นอนุภาคอย่างเช่นอะตอมหรือเป็นคลื่นเช่นเดียวกับวงคลื่นบนผิวน้ำนักวิทยาศาสตร์ในยุคใหม่ใช้เวลาร่วม200ปีพยายามตอบคำถามนี้ไอแซคนิวตันเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่พยายามหาคำตอบนิวตันเชื่อว่าแสงประกอบขึ้นจากอนุภาคขนาดเล็กคล้ายอะตอมซึ่งเขาเรียกว่าคอร์ปัสเซลโดยสมมติฐานนี้เขาอธิบายคุณสมบัติของแสงบางประการได้เช่นการสะท้อนหรือการที่ลำแสงเบี้ยวเบนเมื่อเดินทางผ่านอากาศไปสู่น้ำแต่ในวิทยาศาสตร์แม้แต่อัจฉริยะก็ผิดพลาดกันได้ในบางครั้งในศตวรรษที่19หลังจากนิวตันเสียชีวิตไปนานแล้วนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองมากมายที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแสงไม่ได้ประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็กคล้ายอะตอมประการแรกก็คือลำแสง2ลำที่ตัดกันไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันเลยหากแสงประกอบด้วยของแข็งทรงกลมขนาดเล็กอนุภาคบางส่วนจากลำแสง A ก็ควรจะชนเข้ากับอนุภาคบางส่วนจากลำแสง Bหากเป็นเช่นนั้นอนุภาคทั้งสองที่ชนกันก็ควรจะกระดอนไปทั่วแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลำแสงลอดทะลุกันและกันดังที่คุณก็ลองทำดูเองได้โดยใช้เครื่องยิงเลเซอร์2อันและฝุ่นช็อกนิดหน่อยอีกประการหนึ่งก็คือแสงมีรูปแบบการแทรกสอดรูปแบบการแทรกสอดคือระลอกคลื่นซับซ้อนที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดรูปแบบคลื่นทั้งสองในบริเวณเดียวกันเราเห็นรูปแบบการแทรกสอดได้เมื่อมีวัตถุ2ชิ้นรบกวนผิวน้ำที่นิ่งสนิทและเมื่อวางแหล่งกำเนิดแสงที่มีลักษณะเป็นจุด2แหล่งไว้ใกล้ๆกันมีแต่คลื่นเท่านั้นที่มีรูปแบบการแทรกสอดอนุภาคไม่มีและแถมให้อีกนิดการเข้าใจว่าแสงมีพฤติกรรมเหมือนคลื่นนำไปสู่การอธิบายว่าสีคืออะไรและทำไมดินสอจึงปรากฏเป็นสีเหลืองถ้าอย่างนั้นสรุปแล้วแสงเป็นคลื่นใช่ไหมช้าก่อนในศตวรรษที่20นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองที่แสดงให้เห็นว่าแสงมีพฤติกรรมคล้ายอนุภาคเช่นเมื่อส่องไฟไปยังโลหะแสงถ่ายทอดพลังงานไปยังอะตอมในโลหะเป็นกลุ่มแยกจากกันเรียกว่าควอนตัมแต่เราไม่อาจลืมคุณสมบัติอย่างการแทรกสอดได้เช่นกันดังนั้นควอนตัมของแสงเหล่านี้จึงไม่เหมือนกับของแข็งทรงกลมขนาดเล็กที่นิวตันจินตนาการเสียทีเดียวข้อสรุปที่ว่าแสงบางก็มีพฤติกรรมเหมือนอนุภาคบางก็มีพฤติกรรมเหมือนคลื่นนำไปสู่ทฤษฎีฟิสิกส์พลิกวงการที่เรียกว่ากลศาสตร์ควอนตัมจากทั้งหมดนี้เราย้อนกลับไปที่คำถามแสงคืออะไรอันที่จริงแสงไม่ได้มีลักษณะเหมือนอะไรที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันเสียทีเดียวบางครั้งก็ทำตัวเหมือนอนุภาคบางครั้งก็ทำตัวเหมือนคลื่นแต่